Hey guys ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นออโต้ริกชอว์เหมือนทุกๆบ้านเรากำลังเดินทางไปสถานีรถไฟเราจะนั่งรถไฟจากเมืองพาราณสีไปที่พุทธคยาระหว่างทางเดินทางที่จะไปสถานีรถไฟก็จะเจอกับตลาดเจอกับถนนซอกซอยแล้วตอนนี้เหมือนแบบฝนมันเพิ่งตกไปก็เลยจะแฉะๆนะเรามาถึงสถานีรถไฟแล้วทุกคนจะเป็นฟิลยิ่งใหญ่อลังการเหมือนบขส.บ้านเราจุคนได้เป็นพันเลยนะครับนี่คือสถานีรถไฟของอินเดียเมืองพาราณสีเขาจะเดินทางจากที่นี่ไปทั่วทุกแห่งสารทิศของอินเดียได้เลยนะครับเราซื้อตั๋วรถไฟผ่านเอเจนซี่นะครับเขาก็จะให้เรามาขึ้นที่ชานชาลาตามที่เขากำหนดไว้เลยสภาพรางรถไฟของอินเดียก็จะประมาณนี้เลยครับผมก็มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เล็กน้อยนะครับเนี่ยรถไฟมาแล้วนี่ก็จะเป็นรถไฟแบบมีระดับชั้น1ชั้น2ชั้น3แล้วก็ชั้นแบบนั่งรับลมชมวิวไปเนี่ยก็จะมีอาหารผลไม้ขายไม่ต้องห่วงว่าใครหิวนะครับได้กินข้าวรถไฟมาเลทนิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็ไปขึ้นรถไฟกันเลยของเราเป็นชั้น3เป็นรถไฟมีแอร์นะฮะเอาเดินทางไปพาราณสีกันครับทุกคนระหว่างทางก็จะผ่านตัวเมืองพาราณสีผ่านข้างทางนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย ก็จะเป็นชุมชนนะครับชุมชนเรียบทางรถไฟของอินเดียนะชุมชนเหล่านี้เทียบกับบ้านเราไม่ติดเลยเพราะว่าเขายิ่งใหญ่อลังการมากแล้วเราก็ยังผ่านแม่น้ำคงคาด้วยครับ See you next time รถไฟก็มีความเอื่อยมีความล่าช้านะครับแล้วก็มีการหยุดบ้างบางสต็อปหลังจากนั้นเรามาถึงที่นี่ดีเลย์ไป3ชั่วโมงใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับเราก็เพลียกันเลยนั่งออโต้ริกชอว์เหมือนเดิมเข้าไปที่โรงแรมพุทธคยาเจอกัน